สวัสดีค่ะกลับมาพ่อกับยายหมีอีกแล้วค่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายหมีได้เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำตกค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะนี่ยายหมีปรุงมาแล้วค่ะอืมมื้อนี้ยายหมีใส่มานี่สิมีอยู่3อย่างค่ะพี่น้องเป็นเนื้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะเป็นเนื้อสดค่ะพี่น้อง เนื้อสดลวกพอสะดุ้งน้ำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ได้เป็นเนี่ยค่ะ30 กีบหรือว่าสบายนางค่ะพี่น้องย่ายมีใส่มาน้ำเนาะค่ะแล้วก็ได้ลูกสิ้นค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พอดีเมื่อวานย่ายมีไปซื้อเนื้อค่ะพี่น้องเนื้อเหลือแล้วก็สบายนางเหลือย่ายมีก็เลยเอามาใส่กินน้ำเลยค่ะมื้อนี้มาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะใส่มาหลายๆคือเก่าค่ะพี่น้องอืมปรุงมาแบบกีดจาดค่ะอืม ได้ละค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าค่ะพี่น้องเป็นเนื้อวัวค่ะพี่น้องลวกสะดุ้งน้ำร้อนค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะอืมเป็น30 กีบค่ะพี่น้องอืมปรุงมาเผ็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้อืมอืมตาพานวยค่ะพี่น้องเทิงเผ็ดเทิงร้อนค่ะอืมผักมื้อนี้ยายมีก็ได้แต่ผักกวางตุ้งดอกค่ะกะหล่ำแล้วก็พริกค่ะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้องอืมเนื้อสดค่ะ
ได้ใจคักค่ะพี่น้องอืมแซ่บคักค่ะพี่น้องแซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะอืมอืมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บกับพี่น้องพริกกี้บ่ได้กินหลายเม็ดค่ะพี่น้องเผ็ดเพราะว่าย่ายมีปรุงอยู่ในนี่เผ็ดแล้วค่ะพี่น้องอืม
กินไปก็น้ำมูกไหลไปค่ะพี่น้องอืมโอ้ยอิ่มคักค่ะพี่น้องค่ะกินจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ถ้ายายไม่กินบ่สุภาพกินมุมมามยายมีก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องแสบหลายค่ะทั้งหิวพร้อมแสบแสบคักแสบแน่ค่ะพี่น้องจนว่า ค่ะพี่น้องค่ะก่อนจากกันมื้อนี้เนาะค่ะย่ามีก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนเด้อค่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ